เมาแล้วซ่าบนเครื่องบินเจอกัปตันจัดการซะอยู่มาชายขี้เมารายหนึ่งดื่มหนักไปหน่อยแล้วก็อาละวาดกับแอร์ก็เลยถูกกัปตันจัดการซะเลยชายขี้เมารายนี้ก็คือไมเคิลเคอร์วัย 25 ปีเขาได้ดื่มแจ็คแดเนียล 3 แก้วพอกรึ่มๆทำให้ความอดทนลดต่ำลงรู้สึกอยากจะออกจากเครื่องบินเร็วๆแอร์โฮสเตสได้ขอให้เขานั่งลงแต่เขาปฏิเสธแล้วก็เดินตามเธอไปเมื่อเครื่องบินลงจอดนักบินได้บอกให้เขานั่งลงอีกครั้งหนึ่งแต่ไมเคิลที่เมามายโกรธที่โดนสั่งจนผลักแอร์โฮสเตสส่งผลให้นักบินนายนี้ต้องมาจัดการเขาด้วยตัวเองไมเคิลถูกจับดำเนินคดีแต่แค่นั้นยังไม่พอนะเขายังถูกไล่ออกจากร้านอาหารที่เขาเพิ่งจะถูกจ้างมาเป็นกุ๊กฝึกหัดอยู่หลังจากที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปAnd you're a f***ing complete f***ing loser. Yeah! You heard me right the first time. ถ้าคุณเป็นเจ้าของร้านหลังจากทราบข่าวแล้วคุณยังจะจ้างไมเคิลมาทำงานให้หรือไม่อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ